คือผมคิดว่า112ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆใช่เพราะว่าเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยความรู้สึกของคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้มีการแตะต้องนะครับแล้วก็มีกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการนิรโทษกรรม112เนี่ยเราจะพูดคลุมไปหมดคำว่าพูดคลุมไปหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้ฝ่ายที่เห็นว่าไม่ควรจะให้อภัยเลยเนี่ยยอมไม่ได้แต่ขณะที่อีกฝ่ายนึงก็มีมุมมองต่างอย่างยิ่งชีพเป็นต้นหรือกลุ่มเยาวชนเนี่ยซึ่งผมก็ไปมองดูเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง112เนี่ยเอาถึงที่สุดเลยนะต้นกับพี่ตำรานนะผมคิดว่าต้องแยกแยะก่อนต้องแยกแยะมันมี2 ส่วนแยกแยะ112นะแยกแยะนะใน112นะครับ1คนที่มีความจงใจอาฆาตมาตร้ายจริงทำ20 ครั้งอย่างกรณีเนี้ยมันเลยกลายเป็น50 ปีไงต้องแยกออกแต่ส่วนที่2ต้องยอมรับนะครับว่ามีจริงเช่นเกิดไปโพสต์ไปกดไลค์ไปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านนี่ไปแจ้งกรณีอย่างนี้เนี่ยหรืออย่างที่ยิ่งชีพพูดซึ่งผมไม่ทราบข้อจริงนะเช่นตนไม่ได้ทำแต่มีการแจ้งว่าไปทำหรือป่วยเป็นต้นเพราะฉะนั้นข้อเสนอผมเนี่ยก็คือหมายความว่าในทางความเป็นจริงกฎหมายเนี่ยโทษกรรมเนี่ยยังไม่มีการเสนอสภาเลยในขณะนี้แต่ถ้าเรื่อง112เป็นประเด็นที่มันอ่อนไหวแบบนี้ใช่แล้วคิดว่าจะเป็นประเด็นปัญหาในอนาคตผมเสนอให้รัฐบาลเนี่ยนะครับจะต้องมีกลไกพิเศษขึ้นมา1 ชุดแล้วแยกแยะคดี112ออกมาเอากลุ่มหลักๆก่อน1จงใจอาฆาตมาตร้ายอันนี้ชัดเจนไม่ใช่เป็นประเด็นทางการเมืองใดๆเนี่ยดำเนินการไปเต็มที่แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นซึ่งอย่างที่พูดถึงเช่นมีประเด็นที่อาจจะเกิดจากชาวบ้านไปแจ้งถูกกลั่นแกล้งหรือเป็นประเด็นที่คิดว่าเป็นประเด็นทางด้านการเมืองแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นที่มีความเจตนาจงใจอาฆาตมาตร้ายชัดเจนเนี่ยไอ้จุดนี้นี่แยกแยะออกมาและอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเขียนเอาไว้ในกฎหมายนิรโทษกรรมแต่จะต้องไม่คลุมถึงประเภทอาฆาตมาตร้ายชัดเจนให้มันมีกลไกหรือมีองค์กรต่างหากถูกครับไม่ใช่กรรมการชุดในร่างนี้นะถูกคนละกรรมการนะคืออย่างนี้ผมเสนอให้ทำก่อนมีกฎหมายนิรโทษกรรมนึกออกไหมฮะเข้าใจรัฐบาลนี่จะปฏิเสธความรับผิดชอบในเรื่องนี้โดยที่โยนทุกเรื่องไปที่กรรมาธิการหรือตัวกฎหมายไม่ได้นะครับประเด็นของผมก็คือว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมมันมักจะทำกับเหตุการณ์ที่เมื่อนิรโทษกรรมไปแล้วมันเกิดความปรองดองแล้วจบแต่ถ้า112เราตีขุมรวมไปหมดยกให้เนี่ยคนที่มีความจงใจอาฆาตมาตร้ายเช่นกระทำซ้ำ20 ครั้งไม่จบนะครับไม่จบเพราะฉะนั้นมันตีขุมรวมไม่ได้ผมจึงเสนอว่ารัฐบาลจะต้องมีกลไกแยกแยะก่อนแยกแยะแล้วเนี่ยมาว่ากันในตัวกฎหมายผมไม่ปิดประตู 100% อันนี้เป็นความคิดที่เกิดจากการคุยกับหลายๆคนนะครับในเรื่องนี้แต่ถ้าประเภทจงใจอาฆาตมาตร้ายกระทำซ้ำอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยที่นิรโทษกรรมให้ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งต่อจากคุณสาธิตนะผมว่าทำผิดเนี่ยอย่างที่คุณสาธิตพูดเนี่ยถ้าซ้ำซากเกิน3 ครั้งเนี่ยหรือว่าได้รับการประกันตัวแล้วยังมาทำผิดซ้ำอีกอย่างเงี้ยผมว่าไม่ควรได้แต่ว่าถ้าทำผิดครั้งหรือ2 ครั้งไม่เกิน3 ครั้งเนี่ยเรายกให้เลยแล้วเราก็อาจจะวงเล็บ3เลยวงเล็บไว้ว่าถ้าคนที่ได้รับนิรโทษกรรมแล้วเนี่ยทำผิดอีกเนี่ยต้องเอาคดีเก่ามาดำเนินการด้วยผมว่ายุติธรรมทั้ง2 ฝ่ายผมว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยผมว่ายุติธรรมด้วยคุณประพันธ์มีอะไรพูดไหมนับโทษต่อเลยนับโทษต่อนะคือเติมของคุณสาธิตนิดหนึ่งคือจริงๆแล้วก็ตอบคำถามคุณยิ่งชีพไปด้วยว่าประเด็นที่ผมเสนอเนี่ยผมไม่ได้ปิดประตูสำหรับน้องๆเลยแต่ผมกำลังเสนอทางออกให้ว่าเราไม่ควรจะเอาประเด็นเรื่อง112เนี่ยมาเป็นตัวพ่วงหรือตัวถ่วงให้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันออกช้าซึ่งควรจะได้เดินหน้าไปก่อนแต่ถามว่ากฎหมายนิรโทษกรรมมีทางออกไหมแนวทางที่1อย่างที่คุณสาธิตเสนอเนี่ยก็เป็นทางออกอันหนึ่งถ้าเสนอให้รัฐบาลเป็นคนมาเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้และกันกองแยกแยะเนี่ยรัฐบาลสามารถเป็นผู้เสนอกฎหมายขอพระราชทานอภัยโทษเองได้เพราะมันเป็นไปตามกฎหมายวิอาญาอยู่แล้วว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกระทรวงยุติธรรมเสนอ
เสนอไปที่รัฐบาลเสนอไปที่สำนักพระราชวังเพื่อให้พระราชทานอภัยโทษ กรณีคนที่มีลักษณะอย่างนี้คุณยิ่งชีพพูดเนี่ยแต่ถ้ากรณีอย่างคนที่จะทำความผิดแบบที่บอก20 ครั้งเนี่ยมันก็ต้องแยกออกไป อย่างเนี้ยผมคิดว่าเราไม่ได้ตัดโอกาสของน้องรวมทั้งนโยบายที่จะให้ฝ่ายรัฐเนี่ยผ่อนปลนสำหรับการดำเนินการกับเด็กและเยาวชน ไม่ว่าในเรื่องการฟ้องการประกันหรือการบัดตัวในทางกฎหมายให้ยืดหยุ่นและผ่อนปลนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันก็มีทางออก เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการที่จะเสนอรายชื่อพวกคนเหล่านี้แยกออกจากกฎหมายเนี่ยโทษเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเนี่ยส่วนน้องๆที่ไปอยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองและไปกระทำความผิดเนี่ยเขาได้รับผลอานิสงส์จากการเนี่ยโทษนี้ไปพร้อมกับเหตุการณ์3เหตุการณ์นี้อยู่แล้ว เฉพาะประเด็นนี้ถ้ามีการแยกแยะอย่างนี้และให้รัฐบาลมาเป็นเจ้าภาพเสียเองเสนอไปตามอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรียุติธรรมตามกฎหมายวิทยาที่แก้ไขใหม่เขาให้รัฐบาลเสนอรัฐบาลเสนอก็สามารถจะเป็นเจ้าภาพในการที่ทำเรื่องนี้ได้ครับเพื่อให้ท่านมีพระราชทานอภัยโทษในแม้ว่าจะพระราชทานอภัยโทษเป็นเฉพาะรายหรือในเป็นการทั่วไปในวาระโอกาสสำคัญก็กระทำได้เพราะนั้นก็ไม่ได้ปิดประตูที่จะให้โอกาสคนเหล่านั้นแต่แน่นอนที่สุดคนที่อย่างที่ว่าเนี่ยเขาต้องมีสำนึกแล้วว่าเขาไม่ได้กระทำผิดไปชุดของอาจารย์ยุทธพรเนี่ยเสนอมาเป็นยังไงคุณหมอยังไม่ได้เสนอเป็นไม่เป็นรูปธรรมเลยนะอย่างว่าคดีละเอียดอ่อนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเอาว่า112เท่าที่ผมทราบในกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้พูดกันจริงจังด้วยเพราะเปิดประเด็นขึ้นมาทีไรวงแตกทุกทีอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมแต่มันปฏิเสธไม่ได้ไงครับว่าณวันเนี้ยเมื่อคุณจะเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมผมชี้อย่างนี้เลยนะทางนี้เขาบอกไม่ได้คุณจะเอาโดดไม่ได้คุณต้องเอาเรื่องนี้ตามเข้าไปด้วยแบบที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่แล้วเราไม่ได้กล่าวหาใครอย่างคุณประพันธ์บอกคนดูเขียนเข้ามาทันทีบอกไอ้คำว่าน้องๆเยาวชนหมายรวมถึงไอ้พวกแกนนำทางการเมืองที่มันยุยงส่งเสริมอยู่ทุกวันด้วยหรือเปล่าคนดูก็จะถามแล้วว่าเฮ้ยขนาดคุณจะไปแยกชั้นเนี่ยในชั้นเดียวกันเนี่ยมันยังมีคนที่มันยุยงอายุ80อายุ70อายุ60อายุ40มันก็ยุเด็กอายุ18ไปไอ้อย่างนี้ควรหรือไม่ควรมันซ้ำรอยเพราะฉะนั้นทุกคนเห็นตรงกันว่าจะนิรโทษก่อนอย่างคุณยิ่งชีพบอกแล้ว112อย่าไปปิดประตูไปหาวิธีเอาถูกไหมครับอันนี้ถูกต้องไหมคืออย่างที่ต้นพูดเนี่ยทั้งหมดเวลานิรโทษกรรมมันดูคดีครับมันดูคดีอะไรที่ไม่เป็นคดีไม่ได้พูดถึงอยู่แล้วใช่แล้วในแต่ละคดีมันมีข้อเท็จจริงของคดีถูกที่สามารถที่จะนำมาคือถ้าเราคิดดูให้ดีนะคุณสาธิตคล้ายๆว่าคือถ้าแยก1-2ออกมานะโอเคมันก็เป็นละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันแต่ว่าน้องๆที่มีความผิดพรบฉุกเฉินผิดโน่นผิดนี่นี่ก็ได้อานิสงส์จากนิรโทษอยู่แล้วถูกแต่ว่า112นี่รอไว้ก่อนหรือเอามาสังเคราะห์มาวิเคราะห์กันก่อนอย่างที่ว่าใช่เพราะถ้าพิสูจน์ได้ว่าน้องๆเขาไปชุมนุมทางการเมืองด้วยแรงจูงใจเขาเข้าข่ายได้รับนิรโทษทันทีอยู่แล้วถูกไหมฮะใช่อันนี้ถูกไหมทุกเรื่องทุกราวนี่ต้องรีบทำฮะไม่ใช่ตั้งกรรมการอีกตั้งกลุ่มคณะกรรมการหลายคณะกรรมการไม่ได้จะจบไม่ดีบอชัยที่ผมพูดนี่คือรัฐบาลทำได้เลยนะครับเชิญเห็นด้วยครับแต่คุณสาธิตก่อนก็ได้ครับผมกำลังจะพูดว่าถ้าไปสู่โหมดเนี้ยโหมดที่ยังไงคุณจะทำนิรโทษกรรมรัฐบาลเอาจริงนะเรื่องนี้คุณทำก่อนเลยเพราะคนรู้ว่านี่คือจุดที่เป็นปัญหาที่สุดรัฐบาลนี่ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้ทำเลยอันนี้ไม่ต้องรอรายงานไม่ต้องรออะไรเลยแล้วที่ยึกยักติดขัดก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมครับรัฐบาลพรรคอะไรถามหมอดูหลายพรรครวมกันที่คุณประพันธ์เสนอคุณสาธิตเสนอผมไม่ได้เห็นค้านเลยถ้าจะทำอย่างนี้ดีมากเพียงแต่ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าคนกำลังเดินเข้าคุกทุกวันทุกอาทิตย์มีคำพิพากษาใหม่ๆจะทำอะไรก็ทำเถอะแต่วันนี้รัฐบาลจะทำอย่างเดียวคือตั้งกมธ.นิรโทษแล้วกมธ.นี้มาถึงตั้งบอกว่า112ต้องการออกไปผมก็ต้องบอกว่าไม่ได้อยากการออกไปต้องเอาเข้าไปด้วยส่วนเอาเข้าไปรูปแบบไหนไม่เป็นไรว่ากันได้ครับถามต่อเนื่องนิดคุณยิ่งชีพคุณยิ่งชีพเชื่อว่ารัฐบาลมีความจริงใจสักกี่%ที่จะเอากฎหมายนี้ออกมาให้ได้ในท้ายที่สุดหรือว่าเป็นแค่รับลวงพรางรับลวงหลอนขออนุญาตพูดตรงๆจากความเห็นของผมก็คือคิดว่ามีความตั้งใจน้อยไม่น่าจะถึง 50% ทำไปอย่างระมัดระวังทำไปแล้วระหว่างทางก็มองซ้ายมองขวาว่าทำแล้วได้คะแนนหรือเสียคะแนนทำแล้วได้มิตรหรือเสียมิตร
ถ้ายิ่งเสียมิดซ้ายก็พักหนึ่งมิดขวาก็พักหนึ่งคือรัฐบาลเพื่อไทยมีศัตรูหลายด้านก็มองซ้ายมองขวาไม่กล้าฟันอะไรสักอย่างมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ